แรงขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งเลยนะความเร็วในการอ่านเขียนตัวข้อมูลของ SSD มันนะครับแต่เหมือนตัว MacBook Air M1 แสงจะไม่ค่อยคมเท่าจอตัวใหม่นะถ้าเราเสียบไฟอยู่จอของ MacBook Air เราสามารถปิดพับไว้แบบนี้ได้นะครับแล้วเราก็จะมีคีย์บอร์ดเสริมข้างนอกก็ได้แล้วก็ทำงานเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งตัวนี้เราก็ไม่ต้องดูแล้วเราก็ใช้2จอใหญ่ๆของเราทำงานไปหลายๆคนก็อยากรู้ว่าเปลี่ยนไปมันจะคุ้มหรือเปล่าหรือว่าลองเปลี่ยนไปแล้วมันมีอะไรที่ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นมากนะครับสำหรับ MacBook Air M1 กับ MacBook Air M5 สวัสดีครับวันนี้ผมพาทุกคนมารีวิวตัว MacBook Air ตัวเดิมของเราก็คือ MacBook Air M1 แล้วก็เทียบกับ MacBook Air M5 หรือว่า MacBook Air M5 นะครับตัวนี้ก็คือ MacBook Air M1 ที่เราใช้อยู่มาน่าจะ4 ปีแล้วแต่ว่าเจเนอเรชันของมันก็คือต่างกันประมาณ4 ปีนะครับตัวนี้1ตัวนี้5นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าความคุ้มค่าหรือว่าสเปคอะไรต่างๆที่มันเปลี่ยนไปจากเจเนอเรชันที่1มาเจเนอเรชันที่5ของMacBook Air ของ Apple Silicon นะครับตัวที่เป็น CPU ของ Apple ตัวบอดี้ของ MacBook Air ตัวชิป M1 มันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมขึ้นแบบนี้แต่ว่าดีไซน์ตัวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปในตัว MacBook M2 เนาะ MacBook Air M2 ที่เป็นดีไซน์ใหม่จนถึง M5 หรือว่า M5 เนี่ยนะครับการดีไซน์ของมันจะเป็นแบบสมมาตรแบบนี้นะครับพอมาตั้งดูเทียบกันชัดๆนะครับทีนี้ MacBook Air M1 จะต่ำกว่าอยู่นิดนึงเล็กกว่านิดนึงนะครับน่าจะเป็นเพราะขนาดจอมันใหญ่ขึ้นนะที่มันแตกต่างอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าขึ้นเนาะระหว่าง MacBook Air M5 กับ M1 นะครับตัว M1 เนี่ยมันจะมีแค่ช่องType C อยู่2พอร์ตนะครับแต่ว่าพอมาเป็นM5 หรือว่าหลังจาก M1 เนาะ M2 ขึ้นมาก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อที่ให้มานะครับที่เป็น M1 เนี่ยจะมีแค่ช่อง Type C อยู่2ช่องแบบนี้นะครับแต่ว่าพอมาเป็น M2 ถึง M5 เขาเปลี่ยนใหม่เนาะมันจะได้เป็นพอร์ตชาร์จนี่จะเป็น MagSafe นะครับจะเป็นพอร์ตแบนๆแบบเนี้ยแล้วก็มีพอร์ตType C ที่เป็น Thunderbolt port อยู่2ตัวแบบนี้เพิ่มขึ้นมานะมันก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อแบบนี้ข้อดีของมันก็คืออะไรนะครับก็คือมันสามารถต่อจอเพิ่มได้เป็นต่อจอนอกได้2แล้วรวมจอในแต่ของ MacBook Air M1 เนี่ยต่อจอนอกได้แค่1จอเนาะรวมกับจอของ MacBook เองก็เท่ากับว่าเรามีพื้นที่ทำงานอยู่2จอแต่ถ้าเป็น MacBook Air ตัวใหม่นะครับอย่าง M5 ตัวนี้มันก็จะสามารถต่อจอเพิ่มได้อีก2จอนะครับแล้วก็ต่ออุปกรณ์เสริมเพิ่มได้เนาะเพราะว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องพอร์ตชาร์จละสำหรับมือใหม่นะไอตัวเนี่ยมันจะเป็น MagSafe ของ Apple ซึ่งเขาใช้หัวแบบนี้มานานมากแล้วเนาะตั้งแต่ใน MacBook Pro หรือว่าซีรีส์เก่าๆแล้วก็เขามาเปลี่ยนเป็นช่อง Type C นะครับแต่หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนกลับมาให้เป็นหัว MagSafe แบบเนี้ยในการชาร์จMacBook Air นะครับแต่ว่าตัวสายชาร์จแบบเดิมเนี่ยมันก็ยังชาร์จได้นะครับสำหรับMacBook Air เนาะพอร์ตนี้ก็ยังสามารถเสียบชาร์จได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มันก็จะมีตัว MagSafe เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันปลดง่ายกว่านะครับแล้วก็มันก็จะมีพอร์ตการใช้งานที่เยอะขึ้นก็จะมีพอร์ต Type C 2พอร์ตที่สามารถใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าฉุกเฉินเราก็สามารถใช้ Type C แบบนี้เสียบชาร์จได้เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่แตกต่างมาอีกตัวหนึ่งก็คือสายชาร์จนะครับตัว MacBook Air M1 เนี่ยสายชาร์จเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนอะไรวะเป็นเหมือนยางเป็นเหมือน PVC อะไรประมาณนี้
ซึ่งพอใช้ไปนานๆแล้วมันจะเริ่มเหลืองนะครับเห็นไหมแต่ตัว MacBook Air M5 ที่ให้มาก็จะเป็นสายถักแบบนี้นะครับมันก็จะใช้ได้ทนกว่านะครับความยาวเท่ากันนะน่าจะประมาณ2 เมตร 40เท่ากันนะครับความยาวนี่พอใช้ทั้ง2ตัวนะครับแต่ว่าพอใช้ไปนานรู้สึกว่าตัวเดิมที่เป็นสายยางสายซิลิโคนเนี่ยมันจะเริ่มเหลืองๆครับเห็นไหมเนี่ยส่วนตัวหัวชาร์จหรือว่าวอลชาร์จนะครับให้มาเป็นขนาดเท่าเดิมนะ30 วัตต์เท่ากันนะครับตัวนี้ USB-C power adapter 30 วัตต์เท่ากันแล้วก็ฝั่งขาออกเป็นเหมือนเดิมนะครับเนี่ยหัวชาร์จนี่เป็นดีไซน์แบบเดิมเลยนะต่างกันแค่ตัวเสียบนะครับตัวที่เป็นเสียบแบบเนี้ยตัวเสียบ AC มันจะเป็นขากลมนะครับตัวที่แถมมาใหม่ตัวเดิมมันจะเป็นแบบขาพับแบบเนี้ยแต่ผมรู้สึกชอบขาพับแบบนี้เนาะมันรู้สึกว่ามันเวลามันพกมันอะไรมันสะดวกกว่านะครับแต่ว่าก็น่าจะเหมาะกับประเทศไทยหรือเปล่าเขาถึงใช้มาตรฐานนี้นะครับตัวนี้มีมอกนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่มีนะเดี๋ยวผมก็จะลองเสียบสายชาร์จดูเลยนะครับทั้ง2เครื่องนะครับตัวนี้สายชาร์จแบบเดิมนะครับก็เสียบ Type C ถ้าแบบใหม่มันไม่ต้องเสียบเข้านะมันเอามาเหมือนแปะๆเลยนะเป็น MagSafe มันเป็นแม่เหล็กนะครับเอาแปะก็ติดเลยประมาณนี้เรามาดูความสว่างของหน้าจอมันครับทีนี้ลองเทียบ2จอเนาะผมจะเร่งความสว่างไว้สูงสุดทั้ง2จอนะครับความสว่างหน้าจอสูงสุดทั้ง2จอละเหมือนไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เนาะแต่เหมือนตัว MacBook Air M1 แสงจะไม่ค่อยคมเท่าจอตัวใหม่นะเหมือนว่าจอตัวใหม่แสงมันจะสว่างกว่านะครับแสงของตัวเดิมเหมือนจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับเท่าที่สังเกตด้วยตาผมนะเนี่ยครับประมาณนี้แล้วก็หน้าจอตัว MacBook Air M5 เนี่ยจะใหญ่กว่าตัว M1 เนี่ยจะเป็นมีขอบเยอะกว่านะครับ 13.6 นิ้วนะครับ MacBook Air ตัว M5 ตัว M1 นี่13เท่าไหร่เนี่ย13จุดประมาณ 13.2 นิ้วนะครับโตขึ้นมากว่ากว้างกว่านิดนึงนะครับถ้าเรามองตรงนี้ก็จะเห็นว่าตัวขอบของ MacBook Air M5 มันเล็กลงนะครับตัว M1 มันก็จะยังหนาๆอยู่พื้นที่การทำงานมันก็จะเยอะขึ้นเนาะพวกคีย์บอร์ดเหมือนเดิมเนาะต่างกันตรงที่ตรงนี้นะครับตรงTouch ID นะครับที่ต่างกัน Touch ID มันก็จะเป็นปุ่มเปิดเครื่องด้วยเนาะของ M5 เหมือนปุ่ม Touch ID มันใหญ่ขึ้นนะครับปุ่มนี้แต่ของ M1 มันจะเป็นปุ่มเล็กๆนะครับแต่ก็เป็น Touch ID เหมือนกันนะครับช่องเสียบหูฟังให้มาเหมือนเดิมนะครับ 3.5 มม. ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะครับมีมาให้เหมือนเดิมการปิดแล้วก็เปิดหน้าจอใช้มือเดียวเปิดได้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Apple อยู่แล้วที่เขาออกแบบนะครับเปิดแล้วก็ติดประมาณนี้ Touchpad มันมุมทะแยงอยู่ที่ประมาณ14.4 เซนของ MacBook Air แต่ของ MacBook Air M5 อยู่ที่15 เซนนะครับ
ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนี่หว่าตัวทัชแพดใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งครับของ M1 จะเล็กกว่าทัชแพดของ MacBook Air M5 เหมือนจะใหญ่กว่าประมาณครึ่งเซนนะครับแต่ครึ่งเซนเนี่ยในมุมทะแยงมันจะใหญ่กว่าพอสมควรเลยนะการกดอะไรก็เหมือนเดิมนะครับมาดูสเปคเรื่อง CPU แล้วก็เรื่อง RAM มันดีกว่าเนาะที่มันต่างกัน5 เจนแล้วมันต่างกันยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวชิปนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Apple M1 นะครับ RAM ตัวนี้ได้มา8 กิกนะครับแต่สำหรับตัว Apple M5 ตัว RAM ได้มาตัวเริ่มต้นก็คือ16 กิกเลยนะและก็ตัวที่เพิ่มเติมก็คือตัวฮาร์ดดิสก์หรือว่าตัวที่เก็บข้อมูลนะครับตัวเริ่มต้นของ M1 จะอยู่ที่256 กิกแต่ว่าตัวเริ่มต้นของM5 เขาให้มาเลยที่512 กิกนะครับโอเคครับสำหรับหลักๆแล้วที่ผมมีปัญหาที่ผมต้องเปลี่ยนจาก M1 มาเป็น M5 ไม่ใช่เรื่องความแรงนะแต่ปัญหามันคือเรื่องของ RAM แล้วก็ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับที่เราใช้งานแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่พอแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาผมทำถ่ายคลิปแล้วก็มาตัดต่อบนเครื่องสักพักมันก็เต็มแล้วประมาณ 2-3 วิดีโอเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราต้องเคลียร์พื้นที่แล้วเพราะว่าเวลาใช้งานจริงๆเราก็ลงแอปอื่นไปด้วยเนาะแอปที่ใช้ก็จะเป็นแอปพวกตัดต่ออย่าง DaVinci Resolve นะครับตัวสำหรับการใช้งานตัวโปรแกรมมันไม่ต่างกันมากหรือว่าจะต่างวะ น่าจะต่างแหละสำหรับการใช้งานตัว MacBook M1 เรื่องความแรงหรือว่าเรื่องการทำงานปกติทั่วไปผมยังสามารถ cover งานหรือว่ารองรับงานที่ใช้อยู่ตอนนี้ได้เนาะเพราะว่าผมตอนนี้ก็ใช้ตัดต่อที่เป็น 4K 30p ซะเป็นหลักแล้วก็เลเยอร์ก็ไม่เยอะผมเป็นการตัดแบบคัดชนแล้วก็มีเลเยอร์ซ้อนประมาณสัก2-3เลเยอร์แล้วก็มีพวกซาวพวกเทคนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้ตัดต่อแบบโหดๆเหมือนคนอื่นที่ใช้เอฟเฟกใช้อะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับตัวโปรแกรมที่ใช้งานหลักๆก็จะเป็น DaVinci Resolve แล้วก็มีพวกแอปที่ดูพวกอีเมลแล้วก็พวกไลน์พวกอะไรที่ใช้งานทั่วไปปกตินะครับก็เวลาผมใช้งานปกติก็จะมีเมลมีอะไรล่ะพวกแอปท่องเว็บทั่วไปนะครับอย่าง Microsoft Edge หรือว่า Safari แล้วก็พวกโปรแกรมที่ใช้สื่อสารหรือทำงานร่วมกันกับคนอื่นก็จะเป็นพวก Line พวกMicrosoft Teams ที่ไว้ใช้ประชุมเนาะแล้วก็มีโปรแกรมที่เกี่ยวกับด้าน AI ก็จะมีพวก ChatGPT พวกGemini ที่เป็นแอปของ Apple ที่ฝังอยู่ในเครื่องนะครับคือตัว MacBook M1 เนี่ยมันก็สามารถรองรับงานพวกนี้ได้ดีอยู่แต่อย่างว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือปัญหาเรื่องตัวเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่อง RAM นะครับ RAM เราใช้กรณีไหนบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรันโมเดลที่เป็นAI บนเครื่องเรานะครับคือมันสามารถรันโมเดลพื้นฐานได้แต่โมเดลขั้นกลางขึ้นมามันไม่สามารถรันได้เพราะว่ามันติดข้อจำกัดเรื่อง RAM นะครับซึ่งตัว MacBook M5 ตัวนี้ผมว่าน่าจะสามารถรันโมเดลที่สูงขึ้นได้นิดนึงจากตัว M1 นะครับสำหรับการต่อจอเนาะถ้าเป็นตัวเดิมมันจะต่อจอได้จอนี้อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นเนาะตัว MacBook Air ตัวใหม่เนี่ยมันสามารถเสียบจอได้พร้อมกัน2 จอนะเดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันเลยดีกว่าขึ้นไหม
กันได้เห็นปะ1 2 3คือเครื่องนี้นะครับเนี่ยเราสามารถทำงานพร้อมกันได้3จอเลยนะถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์เรื่องการตัดต่อนะเราสามารถตัดบนจอหลักแล้วก็ดูพรีวิวอะไรต่างๆบนจออีก2จอนะครับนี่แบบนี้จอนี้เราก็สามารถไว้ทำงานได้นะครับจอนี้ก็เปิด Safari หน้าจอของ MacBook Air เราก็ยังสามารถทำงานได้อีกนะครับก็เปิดแอปอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเริ่มจะงงๆกับจอแล้วเนี่ย โอเคประมาณนี้มันสามารถทำงานพร้อมกันได้3จอเอาไว้เดี๋ยวต้องไปทำความเข้าใจกันก่อนปกติใช้งานแค่2จอไงมันต่อได้แค่จอแบบเนี้ยจอเดียวตัว MacBook M1 มันสามารถต่อเพิ่มได้แค่จอเดียวแล้วก็รวมจอของมันก็จะเป็นใช้งานได้สูงสุดก็คือ2จอนะครับเนี่ยแล้วก็มีพอร์ต1ชาร์จไปแล้วถ้าปกติถ้าเราเสียบจอด้วยสายแบบเนี้ยมันก็จะไม่มีตัวใช้งานแล้วเราต้องใช้ตัวแปลงแบบเนี้ยแทนนะครับถ้าจะใช้กับตัวเดิมมันก็มีข้อจำกัดของการทำงานเยอะขึ้นนะครับแต่พอตัวใหม่มันมีช่อง Type C เยอะขึ้นแล้วก็ตัวพอร์ตชาร์จเป็น MagSafe แล้วมันก็สามารถทำให้เราต่ออุปกรณ์ได้เยอะขึ้นนะครับเอาง่ายๆแบบนี้เราสามารถต่อ2จอแล้วก็ยังสามารถต่ออุปกรณ์เสริมได้อีกนะครับโอเคเรามาดูอีกสเปคหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของความเร็วของดิสนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเทสให้ทุกคนดูนะครับด้วยโปรแกรมตัว Blackmagic Disk Speed Test นะครับทั้ง2เครื่องเลยนะครับมาดูเทียบกันชัดๆนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมดูความแรงของ M5 กับ M1 นะครับ M1 อยู่ที่ 2,000 ไรต์แล้วก็ 2,800 ลิตรนะครับ 2,000 เมกะบิตเมกะไบต์ per second นะครับตัวนี้ 6,600 เมกะไบต์ per second นะครับตัวนี้ก็ไรต์ที่ 6,600 6,400 6,500 นะครับเมกะไบต์ต่อวินาทีเลยนะครับตัว read ก็คือ 6,300 เมกะไบต์ต่อวินาทีตัวนี้ของ M1 นะครับไลท์ที่ 2,346 เมกะไบต์ต่อวินะครับรีดที่ 2,900 นะครับ 2,900 เมกะไบต์ต่อวินาทีแรงขึ้นมาอีกเท่านึงเลยนะความเร็วในการอ่านเขียนตัวข้อมูลของ SSD มันนะครับคือตัวนี้มันมีข้อดีก็คือเวลาเราตัดต่อหรือว่าเวลาเราเขียนหรือโอนย้ายข้อมูลเครื่องนี้มันจะเร็วมากเพราะว่าความเร็วในการอ่านการเขียนมันเร็วนะครับสำหรับความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลมันมีประโยชน์ตอนที่เราย้ายข้อมูลหรือว่าโอนถ่ายข้อมูลหรือไม่ก็เวลาที่เราตัดต่อคลิปอะไรที่มันใหญ่ๆนะมันจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรทำงานได้เร็วขึ้นเพราะว่ามันโอนถ่ายข้อมูลแล้วก็เขียนข้อมูลได้เร็วมากนะครับคืออย่างตัวนี้ 6,000 กว่าเลยก็แรงกว่าตัวนี้อีกเท่าหนึ่งเลยนะสำหรับ MacBook Air ผมว่าทุกวันเนี่ยคนที่เหมาะกับการใช้งานประมาณนี้แล้วก็ราคาประมาณนี้ก็น่าจะประมาณคนที่
เริ่มใช้งานเป็นเซมิโปรเนาะก็คือคนเริ่มแบบเอามาใช้งานบ้างแล้วก็มีแบบเอาไว้เล่นเว็บท่องเว็บเล่นพวกไลน์พวกอะไรตอบเมลอะไรพวกเนี้ยผมว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยสำหรับเซมิโปรผมว่าเอาอยู่นะผมใช้มา4 ปี MacBook Air M1 ตัวเนี้ยงานช่อง YouTube ที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้สร้างมาจากเครื่องนี้นะครับแต่เครื่องนี้มันแรงกว่ากันประมาณApple โฆษณาว่าประมาณ9.5 เท่าก็คือเกือบ10 เท่าเลยนะคือผมมองว่าทุกวันเนี่ยงานที่ผมทำอยู่ตัวนี้น่าจะ cover ไปได้ประมาณสัก 4-5 ปีเป็นอย่างต่ำนะครับสำหรับราคานะตัว MacBook Air M1 ที่ผมใช้อยู่ตอนนั้นผมซื้อมาน่าจะประมาณสัก30,000ประมาณ 33,000นะตัว MacBook Air M5 ที่ซื้อมาเมื่อวานก็มันเป็นช่วงโปรเนาะผมก็ได้มาราคาประมาณ 33,800 แต่ว่าสเปคอะไรต่างๆมันโหอัพขึ้นมาจาก M1 เยอะมากนะแล้วก็คัดก่อนคิดไม่ได้สำหรับอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเปลี่ยนเนาะเพราะว่าตัวเดิมแบตเตอรี่มันเริ่มที่จะเสื่อมแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงไปจนถึงขั้นแบบว่าใช้งานไม่ได้เนาะมันอยู่ที่88%รอบชาร์จแค่300กว่าเองนะผมใช้มัน4 ปีแสดงว่าผมไม่ค่อยได้ใช้งานหนักอะไรขนาดนั้นเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำงานพวกออฟฟิศซะเป็นส่วนใหญ่เป็นการรีโมทไปทำงานบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับมันก็ไม่ได้ใช้พลังอะไรของเครื่องสักเท่าไหร่มันเหมาะกับการไปทำงานนอกสถานที่นะผมมองว่าแบบนี้เพราะว่าอะไรแบตมันทนมากอย่างตัวเดิมเนี่ยได้มาใหม่ๆ2 วันผมชาร์จทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ถ้าใช้วันหนึ่ง8 ชั่วโมงก็เริ่มเหลือประมาณสัก10-20%แล้วนะครับก็มัน4 ปีแล้วนะแบตมันก็เริ่มเสื่อมไปตามเวลาตามสภาพของมันนะครับแต่ไอ้เครื่องตัวใหม่เขาบอกว่ามันอยู่ได้18 ชั่วโมงก็คือหลักๆก็คือถ้าใช้งานวันละ8 ชั่วโมงก็ใช้งานได้2 วันกว่าแบบไม่ต้องชาร์จเลยคือเราเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศพกไปเพลิๆแบบไม่ต้องพกตัวที่ชาร์จไปด้วยก็ได้ถ้าเราเอาไว้เช็คเมลวันละ2-3 ชั่วโมงตอบเมลตอบไลน์อะไรเงี้ยพกไปแค่ตัวมันก็ได้ไม่ต้องพกที่ชาร์จเลยก็ได้นะซึ่งความสะดวกตรงเนี้ยตัวโน้ตบุ๊ก Windows แต่ก่อนที่ผมใช้มันไม่ตอบโจทย์ผมเลยเปลี่ยนมาเป็น MacBook Air ตัว M1 เนี่ยผมรู้สึกว่าชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะเลยไม่ต้องไปแบบวิ่งหาที่ชาร์จอะไรโอ้เวลางานเข้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันลำบากเราต้องไปหาที่ชาร์จนะครับคือถ้าเปลี่ยนมาเป็น MacBook ผมรู้สึกว่างานผมง่ายขึ้นไม่ต้องไปวิ่งหาไม่ต้องกังวลเรื่องที่ชาร์จอะไรมากมายเราก็ใช้ไปแล้วก็อีกตอนเย็นค่อยไปเสียบชาร์จก็ยังทันนะครับสำหรับหลายคนที่อาจจะมีคำถามในใจนะว่าเปลี่ยนจาก user Windows ก็คือผมใช้ Windows มาตั้งแต่เรียนตั้งแต่ปี99ปี2000มาจนทุกวันเนี้ยมาเริ่มเปลี่ยนตอน4 ปีที่แล้วผมปรับตัวเยอะไหมก็หลักๆถ้าใครที่ใช้พวก iPad iPhone อยู่แล้วไม่ต้องปรับตัวเยอะนะมันเหมือนแอปบน iPad เลยเหมือนแอปบน iPhone เลยเพียงแค่ต้องปรับตัวเรื่องการเก็บไฟล์แล้วก็ที่เก็บไฟล์ว่ามันเก็บไฟล์เก็บข้อมูลแบบไหนแค่นั้นเองมันก็จะไม่มีได้ซีได้ดีนะครับแล้วก็พวกการคลิกขวาคลิกซ้ายเราปรับตัวแค่นั้นจริงๆนะครับทุกวันเนี่ยถ้าใครไปใช้ Microsoft Office ที่เป็น Office 365 หรือว่าพวก Google Drive Google แพลตฟอร์มอะไรต่างๆที่ไม่ใช่แบบต้องลงโปรแกรมบนเครื่องแล้วใช้งานคือพวกนี้สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้นะครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยในการใช้งานพวกนั้นเนาะเวลาพรีเซนต์งานอะไรก็สามารถใช้ตัวหัวแปลงแบบนี้คือเวลาไปพรีเซนต์งานอะไรต่างๆแล้วก็สามารถใช้หัวแปลงที่เป็น Type C แล้วก็มาแปลงเป็น HDMI แบบนี้นะครับในการต่อกับพวกโปรเจคเตอร์ต่างๆได้เนาะ
ราะว่า MacBook Air ข้อจำกัดมันก็คือมันไม่มีช่องต่อ HDMI นะครับมันจะมีแค่ช่องต่อที่เป็น Type C Thunderbolt แบบเนี้ยมันเลยทำให้เวลาเราไปพรีเซนต์หรือว่าไปนำเสนออะไรต่างๆในจุดที่เป็นเครื่องโปรเจคเตอร์ปกติทั่วไปมันก็จะใช้เป็น HDMI แบบนี้นะครับเราก็ต้องพกอุปกรณ์แบบนี้ไปด้วยนี่ก็คือข้อจำกัดหนึ่งที่ใครจะใช้ต้องรู้ไว้ว่าเราควรจะมีแบบนี้ติดกระเป๋าไว้ด้วยนะครับซึ่งออฟฟิศสมัยใหม่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่เขาก็ทำงานกันบนคลาวด์เนาะบางคนก็เป็น Google Cloud นะครับเป็น Google Workspace นะบางออฟฟิศก็จะเป็นMicrosoft Office 365นะครับก็จะเป็น OneDrive เป็นอะไรที่ใช้งานบนคลาวด์ซะส่วนใหญ่ก็มันก็จะสะดวกขึ้นเนาะมันสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่สำหรับผมส่วนใหญ่ที่ผมใช้งานก็จะเป็นนี่แหละโปรแกรมตัดต่อไม่ก็โปรแกรมรีโมทไปแก้ไขงานให้คนอื่นครับรีโมทไปซัพพอร์ตให้คนอื่นเวลาเขาติดปัญหาเราก็รีโมทไปนอกนี้ก็มีพวกการแก้โปรแกรมแก้รีพอร์ตอะไรต่างๆซึ่งงานส่วนใหญ่มันอยู่บนคลาวด์นะไม่ได้อยู่บนเครื่องนี้แล้วก็งานประมวลผล AI ซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้ Service Cloud นะครับถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้แบบโปรมากผมว่าตัว MacBook Air มันก็น่าจะตอบโจทย์การทำงานเบื้องต้นได้แล้วเนาะเพราะว่า MacBook Air เทียบกับ MacBook Pro เนี่ยราคาก็เพิ่มไปเยอะเหมือนกันเลยนะเกือบ 20,000 จากตัว 33,000 34,000 ตัวนี้เลยนะถ้าเป็น MacBook Pro ก็จะประมาณ 50,000 นะแต่ผมมองว่าผมไม่ได้ใช้ฟังก์ชันของ Pro อะไรขนาดนั้นเพราะผมไม่ได้เขียนโปรแกรมหนักๆต้องไปอยู่นอกสถานที่ทุกคนกังวลเรื่องความร้อนนะเนาะผมก็จะมีตัวเนี้ยตัวสแตนแบบเนี้ยซึ่งมันมีพัดลมมาให้นะครับเป็นพัดลมระบายความร้อนแบบเนี้ยเวลาผมเรนเดอร์งานหนักๆผมก็จะเสียบตัวเนี้ยแล้วก็เสียบมันก็จะมีพัดลมตัวเนี้ยระบายอากาศตัวข้างล่างฐานของ MacBook เนี่ยผมก็จะตั้งไว้แบบนี้นะครับมันก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเป็นแบบนี้แล้วตัวนี้เราก็จะไปเสียบไฟพัดลมมันก็จะหมุนถ้าเราทำงานหนักๆก็ใช้แบบนี้ก็ได้ก็ประหยัดไปได้เยอะนะก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ MacBook Pro เราใช้ MacBook Air ก็ทำงานเซมิโปรได้แล้วนะครับถ้าใครใช้ชินแล้วผมว่า Magic Mouse ก็สะดวกดีนะมันเลื่อนมันอะไรสะดวกดีสมมุติเราจะเลื่อนไปด้านซ้ายขวาเนี่ยเราก็ใช้เมาส์ปัดแบบเนี้ยมันเหมือนปัดทัชแพดเลยขึ้นลงก็เนี่ยเลื่อนแบบนี้ง่ายดีนะครับมันจะไม่มีลูกกิ้งนะการกดก็แบบเนี้ยถ้าใครใช้ชินแล้วตัวเนี้ยจะใช้สะดวกมากใช้ร่วมอุปกรณ์เสริมมันก็ดีมันก็สะดวกดีนะครับยิ่งถ้าเรามีพวกคีย์บอร์ดแยกหรือว่าเนี่ยเราก็เอาไปตั้งไว้ไกลๆแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ทำงานนะครับการทำงานหลายจอเขาก็จะทำงานประมาณนี้แหละยิ่งถ้ามี3จอมันก็จะแบบเวลาตัดต่อมันก็จะสะดวกขึ้นเนาะนะครับตอนนี้ก็อาจจะมีจอเล็กๆไว้ดูไลน์ตัวนี้ดูเว็บเพื่อดูข้อมูลตัวนี้อาจจะเปิด Chat GPT เพื่อหาข้อมูลเพื่ออะไรก็ตามอยู่ฝั่งนี้นะครับตัวนี้ก็ทำงานหรือว่าโปรแกรมตัดต่ออะไรอยู่ตรงนี้วิธีประยุกต์ใช้งานจอหลายๆจอกับตัว MacBook Air นะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาเจาะลึกในการทำงานจริงว่าเราประยุกต์ใช้ตัว MacBook Air กับการทำงานปกติทั่วไปยังไงเนาะเดี๋ยวทำเป็นคลิปแยกดีกว่าเพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะครับแค่คลิปนี้มันยาวมากแล้วบางคนก็มองว่าผมพูดไปเรื่อยเปื่อยมันเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แค่อยากอธิบายความให้มันเข้าใจให้ทุกคนเข้าใจว่าเราสามารถใช้เทคโนโลยีที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวท็อปสุดแต่เราสามารถสร้างงานหรือว่าทำโปรดักชันอะไรต่างๆออกมาได้นะครับคือหลายๆตัวหลายๆงานที่ผมทำอยู่ก็เป็น MacBook Air ตัวนี่แหละก็เป็นตัวพื้นฐานเลยนะตัวแรกเริ่มของเขาเลยซึ่งราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ว่า
เราสามารถจับต้องได้เนาะเอามาทำงานเป็นโปรดักต์ต่างๆหรือว่าทำโปรดักชันที่ไม่ต้องวือหวาอะไรขนาดนั้นเราก็สามารถทำได้เนาะแต่ผมมองว่าไอ้ตัว MacBook M5 ตัวเนี้ยมันเป็นค่อนข้างจะเป็นเซมิโปรแล้วนะครับยังไม่ถึงกับขั้นโปรหรอกแต่ว่ามันน่าจะเป็นเซมิโปรแล้วเพราะว่าเขาวางไลน์อัพของผลิตภัณฑ์ไว้ประมาณนั้นเนาะเพราะว่ามันมีตัว MacBook Neo ตัวใหม่ขึ้นมามันก็จะเป็นสำหรับผู้เริ่มต้นแล้วเดิม MacBook Air มันจะเป็นตัวสำหรับผู้เริ่มต้นแต่เหมือนทุกวันนี้ Apple เขามองว่ามันเป็นระดับผู้ใช้กลางๆจนถึงใช้แบบจริงจังไปแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าความแรงเพราะว่าพวกแรมพวกอะไรที่เขาให้มาเนี่ยอัพจาก M4 มาพอสมควรนะครับตัวเริ่มต้นของ M4 เนี่ยให้แรมแรม16กิกก็จริงนะครับแต่ว่าพื้นที่ทำงานตัวเริ่มต้นเขาให้มาแค่256กิกซึ่งผมมองว่ามันไม่พอนะถ้าเอามาทำงานจริงจังมันต้อง512หรือว่า1เทขึ้นไปนะครับโอเคนี่ก็คือกล่องเนาะลืมเทียบกล่องให้ดูว่ามันเป็นไงคือมันก็โตขึ้นมาความสูงของกล่องก็โตขึ้นมาจาก M1 พอสมควรนะครับเนี่ยซ้อนกันนี่เห็นชัดเจนเลยว่ามันใหญ่ทั้งความสูงความยาวนะครับเนี่ยตัวกล่องตัวเครื่องก็โตขึ้นมาประมาณนิดนึงนะครับประมาณน่าจะประมาณ1เซนนะครับนี่ดีไซน์แบบเดิมมันจะเป็นเรียวๆแหลมลงมานะครับของ M1 ชอบอยู่นะเวลาถือแล้วมันสวยดีอะแต่ของ M5 มันเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเป็นมนลีแล้วก็เป็นรูปแบบเสมอแบบสมมาตรนะครับของ M1 นี่ก็ผมว่าออกแบบได้สวยดีนะแต่ข้อเสียมันก็คือตัวนี้แหละพอร์ตชาร์จมันไม่มีสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเรามาเปรียบเทียบให้ดูว่า MacBook Air M1 กับ M5 สิ่งที่เปลี่ยนไปหรือว่าสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมีอะไรบ้างนะมันไม่ใช่แค่ความแรงแต่มันหมายถึงความสะดวกสบายในการทำงานแล้วก็position ของ product เขามองเป็นสำหรับผู้ใช้งานเริ่มจะจริงจังแล้วเป็นเหมือนประมาณ semi pro เนาะถ้าใครจะเอาไปทำงานผมว่า MacBook Air ก็เป็นอีกตัวหนึ่งในทางเลือกที่เราจะเปลี่ยนเอามาใช้เพราะว่าเพื่อความสะดวกเรื่องแบตเตอรี่เรื่องอะไรหลายๆอย่างที่ผมเจอมาก็ผมเล่าให้ฟังไปคร่าวๆในคลิปไปแล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจมองหาพวกโน้ตบุ๊กพวกอะไรที่จะมาใช้งานหรือว่ามาทำงานนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนทุกๆคนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย